Facebook Business Suite 101 สอนการเพิ่มสินค้าลงร้านค้า Facebook Shop บนสมาร์ทโฟนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่าไอที25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใส่สินค้านะครับบน Facebook Fanpage ของเรานั่นเองนะเพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะจะมีเพลย์ลิสต์นะจ๊ะสอนวิดีโอนะครับมากมายนะครับกว่า400 ตอนบวกๆนะครับโอเคก็เปิดหน้าต่างหลักไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดย้อนไปดูนะครับวิธีการสร้างนะครับเปิดแท็บร้านค้านะครับที่ขวามือบนของคลิปนี้นะจะมีตัว i นะกดเข้าไปนะแล้วก็ไปกดที่ Playlist นะครับสอน Facebook บนสมาร์ทโฟนนะครับเป็นตอนที่13นะรหัสก็คือด้านหน้าก็คือเป็น249นั่นเองครับหรือตอนที่249ของคลิปช่องเรานะจ๊ะมาก็กดที่ขวามือด้านล่างสุดของจอเหมือนเดิมนะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะกดเข้ามาเลยก็จะมีป๊อปอัพแบบนี้ให้เรากดคำว่าสินค้าตรงกลางจอนะครับกดเข้าไปเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะสู่หน้าต่างของการสร้างสินค้านะครับให้เรากดคำว่าเพิ่มขวามือบนได้เลยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะสู่หน้าต่างเมนูของการเพิ่มสินค้าใหม่นะครับนี่ฮะเราสามารถนะครับใส่รายละเอียดพวกกดนะครับเพิ่มรูปภาพนะครับกดเข้าไปนะฮะแล้วก็เพิ่มรูปภาพไปนะครับกดเรียบร้อยนะฮะรูปภาพที่พอเหมาะนะครับสำหรับการใส่ในช่องนะครับคือ1080นะครับคูณ1080พิกเซลนั่นเองนะครับเราสามารถยิงแอดโฆษณาใน Instagram ได้ด้วยนะจ๊ะมาด้านล่างนะครับเราสามารถใส่ชื่อสินค้านะครับตรงนี้ใส่เข้าไปเลยนะฮะใส่ไปอะไรดีเทสแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะฮะมาเมื่อกดมาแล้วนะครับก็เลือกเข้าไปเราใส่คำอธิบายก็ได้ครับไม่คิดเยอะฮะเทสเหมือนเดิมนะฮะตรงด้านล่างนะครับถ้าเราเปิดโหมดแบบเว็บไซต์เราสามารถใส่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับมาโอเคราคานะครับเนี่ยเราสามารถใส่ราคานะครับตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกหน่วยก็ได้นะครับบาทอยู่ไหนหาบาทก่อน BTH อยู่ไหนอยู่ไหนบาทไทยหาก่อนอยู่ไหนสัก หรือว่าเป็นรหัสทีนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่จนจำไม่ค่อยได้นะก็หาให้เจอนะครับต้องเจอดิเจอแล้วนะครับเป็น THB ครับนะครับ THB นะครับนะใส่เข้าไปนะครับใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ200200เอาไป300ชิปโอเคไม่เป็นไรโอเคด้านล่างนะครับเวลาที่สะดวกนะครับเราสามารถกดเข้ามานะครับก็จะมีครับสินค้ามีสต็อกไม่มีสต็อกหมดสต็อกก็ว่ากันไปก็ติ๊กไปนะโอเคนะนะความพร้อมไม่มีอยู่จริงนะครับสดนะก็ได้ มาเมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตรวจเช็คนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับจากนั้นกดที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับตรงด้านล่างจอนะครับเขียนว่าบันทึกรายละเอียดสินค้านะครับกดเข้าไปเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งระบบนะครับจะทำการประมวลผลนะครับกดลากมานะครับกดลากมาครับเอานิ้วลากมาตรงกลางจอนะครับระบบจะทำการรีเฟรชนะครับว่ามีสินค้าขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเราสามารถไปแก้ได้ไหมเราสามารถไปแก้ได้ไหมลองกดออกมาก่อนไม่ยากนะครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ไปที่สินค้านะครับนะครับโอเคสินค้าขึ้นมาแล้วนะครับกดเข้าไปนะครับดูสิครับเราสามารถนะครับแก้ไขได้นะครับไม่พอใจครับดูด้านล่างเห็นไหมคำว่า
ลบสินค้านะครับกดลบไปเลยนะครับก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมานะกดคำว่าลบได้เลยนะครับโปรแกรมพวกนี้นะครับไม่ยากจริงๆนะครับอยู่ที่การตั้งใจนะครับแล้วเราว่าจะทำให้ได้นะครับนะไม่ยากครับกดสัก10 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งคุณจะทำไม่ได้ให้มันรู้กันไปกดลบไปเลยนะนะครับสินค้าหายไปแล้วหายไปแล้วโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ